เล่ห์จราชนตอนที่ 9นี่คือกุญแจน่าจะมีสมุดรหัสด้วย ผมให้คาวาชิมะไปที่โรงแรมอีกรอบข้าวของปาเกอร์หายไปทั้งหมดเท่าแก่บอกเขาว่าคนเอาไปเป็นชายหนุ่ม2 คนน่าจะเป็นหวินหงเซินกับหวินหงฉีหงฉีพอฉันไปแล้วบ้านหลังนี้ก็ฝากแกด้วยนะ พ่อผมยังกังวลมากผมกลัวว่าจะทำไม่ได้ตระกูลหวินอยู่ในมือผม หงฉีแกคิดมากไปบารมีของตระกูลไม่ได้สร้างโดยการบริหารแต่ใช้วิถีตระกูลและการสืบทอดใจบริสุทธิ์ไม่คิดร้ายใครแกเป็นทายาทตระกูลหวินเป็นลูกชายของฉันเชื่อว่าแกจะทำได้ดีพ่อผมจะต้องทำได้แน่ผมต้องทำได้นายก็นอนไม่หลับเหรอ พี่นอนไม่หลับเลย ฉันกำลังคิดอะไรอยู่ ที่จริงฉันคิดอยู่ว่าถ้าไงพรุ่งนี้เราไปตกปลากัน พี่ ฮะ ไปคุยข้างนอก ได้ พรุ่งนี้เช้าผมจะโทรหาสำนักข่าว บอกว่าผมเห็นเหตุฆาตกรรม ที่ร้านกาแฟช่วงเวลาที่ดี ผมจะให้ข่าวพวกเขา นายจะให้ฆาตกรเผยตัวออกมาเองเหรอฆาตกรเกี่ยวข้องอะไรกับพ่อเราอย่างนั้นเหรอ ผมสงสัยว่าฆาตกรที่วางแผนฆ่าพ่อ น่าจะเป็นสายลับใหญ่ญี่ปุ่น แฝงตัวที่ฉางซาฆาตกรที่ฆ่าปาเกอร์คงเป็นคนญี่ปุ่น ฉันเข้าใจแล้วฆาตกรกับสายลับคนนี้เป็นไปได้ว่าจะเป็นพวกเดียวกัน หาตัวฆาตกรเจอก็จะคลำถึงตัวคนที่ฆ่าพ่อได้ใช่ไหม ถูกต้อง งั้นข่าวของนายก็ต้องถูกต้องถึงจะหลอกฆาตกรออกมา จะแต่งเรื่องไม่ได้ ฆาตกรน่าจะเป็นผู้ชาย2 คน จากรอยพื้นรองเท้า วัสดุและกลิ่นซิก้ายี่ห้อพันในห้อง สรุปได้ว่า คนหนึ่งแต่งตัวดี อีกคนอาจเป็นผู้ติดตาม พวกเขาเข้าทางประตูหลัง มองอีกด้านก็บอกได้ว่าฆาตกรอาจเป็นคนที่มีชื่อเสียง เขาไม่มีทางย่อมเสี่ยง ให้คนอื่นจำได้หรอ ฉันเห็นเธอโตมาตั้งแต่เด็ก เห็นเธอเล่นหมากล้อมกับหลายคน แต่ไม่เห็นเธอเดินหมากได้ลำบากใจเหมือนที่เป็นอย่างวันนี้เลย หมากตัวนี้ต้องบุกอยังโดดเดี่ยวไปแล้วไม่มีวันกลับ เลยไม่กล้าตัดสินใจ ตอนลุงหวินของเธอยังมีชีวิต รู้ไหมทำไมเขาถึงอยากที่จะสร้างโรงเรียน เขามีความปรารถนาหนึ่งมาตลอด เดินหน้าศึกษาสืบสารวิชาเซินฟังคำสอนเหล่านี้มาตั้งแต่เด็กจนโต ในใจของเขามีจิตวิญญาณของการสืบทอด
และการเล่นหมากล้อมของเซินเซินมู่จือเป็นคนสอน ถึงแม้เขาจะเล่นหมากไม่เก่งเท่ามู่จือ แต่เขามีความมุ่งมั่นที่จะเดินหมากกระดานนี้ให้ดี ฉันเชื่อว่าเขาจะรับสืบทอดคำสอนของปู่และฝีมือหมากล้อมที่มู่จือสอนเอาไว้ เขามีปณิธานนี้ ฉันปลื้มใจจริงๆ ในฐานะทายาทตระกูลอิน นี่ก็เป็นสิ่งที่เขาควรทำ อืม เชิญเลยครับเชิญเลยครับ สวัสดีครับ ผมคือผู้เห็นเหตุการณ์คดีฆาตกรรมที่ร้านกาแฟช่วงเวลาที่ดีเมื่อวานครับ คุณเห็นเลยครับ อะไรนะฆาตกรมี2 คน เราให้ค่าตอบแทนครับ ครับ เจอกันครับ คดีร้านกาแฟมีคนเห็นเหรอ ใช่ นัดผมไปพบที่โรงน้ำชาหงอุ้น ยินดีด้วย คดีเนี้ยดังคลึกโครมมากเลยนะ ถ้าคุณได้ข่าวเพียงเจ้าเดียว คุณกลายเป็นคนดังของสำนักข่าวแน่ สมพรปาก ตามหลักแล้วไม่ควรมีผู้เห็นเหตุการณ์ เราจงใจจอดรถไว้ที่บาร์ข้างๆ แล้วเดินไปที่ร้าน พอถึงประตูหลังร้าน ผมก็ตรวจสอบซ้ำหลายรอบ ไม่มีใครเห็นแน่ ตามหลักแล้วถึงไม่มี ไม่ได้แปลว่าจะไม่มีจริงๆ เรื่องที่มี2 คนก็สอดคล้องกัน นายไปจัดการเรื่องนี้ซะ อย่าทิ้งร่องรอยอะไรไว้อีก ครับ เชิญเลยจ้ะเชิญเลยจ้านี่จะทางนี้ ของถูกๆจะของถูกๆตรงนี้เลยจ้ะตรงนี้เชิญเลยจ้ะเชิญเลย นี่ฮะเฮ้ยเรานั่งตรงนี้มีคนเดินผ่านทำอะไรไม่สะดวกเลย พี่ดูนะ เรานั่งตรงนี้ ข้างหลัง เป็นอาคารพักอาศัย ตอนนี้ถูกเผาหมดแล้ว ทางนี้ซ่อนคนไม่ได้ฆาตกรไม่มีทางไปซ่อนตัวแน่พี่ดูทางนั้น ทางไหน อย่าขยับ ใช้ตาดู ไม่ขยับแล้วตาจะมองยังไง พี่ ถ้าไม่อ้อมไป ทางนี้ซ่อนคนไม่ได้ฆาตกรไม่มีทางซ่อนตัวแน่ก่อนเข้าร้านผมดูหมดแล้ว ถ้าฆาตกรเลือกตำแหน่งที่ดีที่สุด ก็มีแค่มุมตรงหลังคานั่น แต่มุมตรงหลังคาข้างหน้ามีต้นไม้บังตรงตำแหน่งนี้เป็นจุดปลอดซุ่มยิง เรานั่งตรงนี้ปลอดภัยที่สุดแล้ว ถ้าฆาตกรไม่คิดลอบยิงเราจากระยะไกลล่ะ ปลอมเป็นคนธรรมดาเข้ามาในโรงน้ำชา หรือรอเราอยู่ที่ไหนสักแห่งแถวโรงน้ำชา คิดจัดการพวกเราในระยะประชิด เป็นไปไม่ได้ เราโทรไปตอน7:30นัดเจอนักข่าว8:30ฆาตกรมีเวลาแค่1 ชั่วโมง พอเขาได้ข่าวก็ต้องรีบมาทันที พอมาถึงก็ต้องรีบสังเกตสภาพแวดล้อมสถานที่ ไม่มีเวลาพอเตรียมแผนที่รอบคอบ และไม่ถูกเปิดเผยเมื่อยิงระยะใกล้ แผนเดียวของเขาคือซุ่มยิงจากระยะไกล งั้นถ้าหาก เขารอให้เราออกไป ค่อยยิงจากระยะไกล ถ้าพวกเราออกไปก็ไม่มีจุดบอดแล้ว พี่ วิธีนี้ของพี่ปลอดภัยมาก แต่เรื่องคือเขาไม่รู้จักพวกเรา อยู่บนหลังคาไม่เห็นสถานการณ์ที่ชั้น2 ถ้าเขาอยากรู้ก็ต้องเข้าโรงน้ำชา เขาเข้าโรงน้ำชา ก็ไม่ต้องซุ่มยิงระยะไกลแล้ว
ตำแหน่งที่พวกเรานั่งอยู่ใกล้บันไดที่สุด แค่มีคนขึ้นมาก็จะเห็นได้อย่างชัดเจน แต่ฆาตกรไม่มีทางขึ้นมาแน่ เขาแค่ยืนตรงตำแหน่งนั้น และมองขึ้นมาชั้นบน ก็จะเห็นตำแหน่งคร่าวๆของเราได้ ดังนั้นนี่คือทักษะของนักฆ่ามืออาชีพ เราสองคนปลอมตัวมา แม้แต่ผีก็รู้ว่าเราไม่ได้มาดื่มชา รู้แล้ว จุดประสงค์ที่ฆาตกรเข้ามาในโรงน้ำชา ก็เพื่อยืนยันเป้าหมายแล้วกลับไปที่หลังคา ซุ่มยิงจากระยะไกล ผมจะไม่ให้เขามีโอกาสแน่ แค่เขาขึ้นมาเราก็ออกไป พอเขาตอนที่เราเป้าหมาย เราจะจัดการเขา แต่นายไม่รู้จักเขา แน่ใจได้ยังไงว่าใครเป็นฆาตกร เขาจะมาถึงช้าสุดไม่เกิน8:25 น่าจะเป็นชายอายุไม่ถึง 35 นิสัยโดดเดี่ยว ถูกฝึกฝนอย่างมืออาชีพ แต่งตัวเรียบง่าย พี่วางใจเถอะ นักฆ่ามีรังสีนักฆ่า แค่ปรากฏตัว ผมก็มองออกทันที อะไรมีอะไรอะไรอะอะไรกันเนี่ยทำไมเนี่ยมีอะไรกันอีกแล้วเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ยอะไรกันเนี่ยโอ้ยอะไรกันเนี่ยเดี๋ยวโอ้กระจัดกระจายเลยของ เซียวซุน อะไรเงินนี่เอาเงินเข้าเร็วเป็นไงบ้าง พี่ผมไม่เป็นไรจริง เชิญเลยจ้าชาร้อนๆจ้าชาร้อนๆกินด้วยกันอร่อยมากเลยจ้าเชิญเลยมานี่จ้าเชิญเลยนี่จะทางนี้รับประกันจะร้อนจะร้อนยินดีคืนเงิน ๆ วันนี้ครบรอบ 7 วันของพ่อ พ่อ ลูกอกตัญญูมาเยี่ยมพ่อแล้ว คำนับ พ่อ ทำไมบางครั้งพ่อวางดอกทานตะวันหน้าสุสานแต่ในบางครั้งวางดอกเบญจมาศเพราะอะไรกันครับ โอ้ ดอกเบญจมาศให้เพื่อนเก่า ค่อนข้างเศร้า ดอกทานตะวันแสดงถึงแสงอาทิตย์และความหวัง เหมือนทหารทุกคนที่สู้ตายในสนามรบต่อต้านญี่ปุ่น
ถ้าวันหนึ่ง ฉันต้องนอนในนี้ อย่าลืมเอาดอกทานตะวันมาให้ฉันสักช่อนะ พ่อ หงเซิน ในเมื่อนายกลับฉางซาแล้ว ต่อไปฉันจะดูแลนายแทนพ่อนาย มู่จือ จะวางดอกทานตะวันไว้หน้าป้ายสุสานเฉพาะตอนบอกลาสหายร่วมรบที่แท้จริง มีความหวังและแสงสว่าง เป็นความปรารถนาของเรา ก่อนหน้าพ่อเคยบอกว่า พวกคุณร่วมเป็นร่วมตายกันมา พวกคุณตั้งหากคือสหายร่วมรบที่แท้จริง ได้ต่อสู้เคียงบ่าเคียงไหลกับมู่จือ เป็นเรื่องที่ดีที่สุดในชีวิตของฉัน น่าเสียดาย เขาจากไปเร็วเกินไป ต้องโทษผม พ่อตายเพราะผม พ่อของนาย เขาเป็นนักรบที่แท้จริง อาหยาน หงเซิน นายรู้สึกผิดได้ แต่อย่ารู้สึกผิดจนกดดันตัวเองให้ล้มลงเด็ดขาด เข้าใจไหม ผมเข้าใจครับ อาหยาน ผมอยากเข้าร่วมกับคุณ อยากเป็นสหายร่วมรบด้วย พ่อเคยบอกว่ารอถึงเวลาเหมาะสม ก็จะให้ผมเข้าร่วมกับคุณจริง ๆ นี่คือความปรารถนาของเขา และเป็นของผมด้วย มู่จือ หงเซินจะเดินบนเส้นทางที่ถูกต้องนี้แล้ว ถ้านายในปรโลกรับรู้ก็คงปลื้มใจ นายวางใจเถอะ ฉันจะพาเขาเดินต่อเอง พวกเขาคุยเสร็จก็ออกมากันเอง เราอดทนรอกันหน่อยดีไหม เอาล่ะ เล่าให้ฉันฟัง เกิดอะไรขึ้นที่เซี่ยงไฮ้กันแน่ พ่อนาย เสียสละยังไง ดูเหมือนเฉิงหุ้ยเจอจะพูดถูกแล้ว กระสุนนัดนั้นที่ฆ่าชีวิตพ่อของนาย ไม่น่าใช่ปืนที่หวนเย่หมิงยิงออกไป แต่อาหยานครับ ถึงคนที่ยิงปืนไม่ใช่เธอ แต่ผู้บงการเบื้องหลังต้องเกี่ยวข้องกับเธอแน่ตั้งแต่เรื่องปาเกอจนถึงณตอนนี้ เธออยู่ในเกมมาตลอด ผมไม่กล้ายืนยันว่าเธอเป็นมิตรหรือศัตรู เธออาจเหมือนกับนาย ยืนยันไม่ได้เหมือนกันว่านายเป็นคนแบบไหนหงเซิน บางครั้งนะสิ่งที่ตาเห็นอาจไม่ใช่เรื่องจริง เบื้องหลังเรื่องบางเรื่อง ก็มีความซับซ้อน ในสงครามต่อต้านญี่ปุ่น พวกเราควรปล่อยวางอคติ ไปรวบรวมทุกคนที่สามัคคีกันได้ คุณจะบอกว่า ให้ผมร่วมมือกับหวนเย่หมิง เธอจะเชื่อใจผมเหรอ คนบางคน อาจจะแค่เดินผิดทางเท่าที่ฉันรู้ ที่จริงหวนเย่หมิง เธอเป็นคนมีหลักการ มีขอบเขต มีจุดอ่อนโยนของเธอ เธอไม่ชอบฆ่าคน ถ้านายไม่เชื่อ หรือว่ายังมีข้อที่สงสัยไปดูที่หนึ่งได้ คุณนายใหญ่ พวกเซินยังไม่โทรมาเหรอป่านนี้แล้ว ยังเลยค่ะ เฮ้ยดูเหมือนจะไม่กล้าโทรสินะ คุณนายใหญ่ ดื่มชาดอกเบญจมาศดับร้อนหน่อยค่ะ ดูคุณสิ ปากเป็นร้อนในหมดแล้ว วางไว้เถอะ งั้นฉันไปทำงานก่อน มีอะไรก็เรียกฉันนะคะ หมู่จือ ฉันมองออกแล้ว เซินเดินเส้นทางเดียวกันกับแกแล้ว หงฉีเองก็เข้าไปพัวพันด้วย
ยายแก่อย่างฉันช่วยอะไรพวกเขาไม่ได้ตาแกคุณอยู่บนสวรรค์ คุ้มครองพวกเขาให้ปลอดภัยด้วย อาหยาง คุณคุยกันเสร็จแล้วเหรอครับ ไปกันเถอะ เอ๊ะเสี่ยวเซินอาหยางอาหยางบอกผมได้ไหมว่าคุณกับพ่อผมเป็นใครกันแน่ครับ คนจีน นายจำเอาไว้แค่นี้ก็พอแล้ว ได้ครับอาหยางผมไม่ถามเยอะ มีแค่คำขอเดียว ถ้าต้องมีคนหนึ่งที่ต้องเสียสละชีวิต ผมหวังว่าคนคนนั้นจะเป็นผม ขอโทษด้วยอาหยางผมพูดผิดไป เซียวฉี พ่อนายเตรียมการไว้แบบนี้ ย่อมมีเจตนาของเขา นายต้องเชื่อใจเขา นายกับเซียวเซินต่างก็มีภารกิจของตัวเอง เรื่องที่เซียวเซินทำในตอนนี้ ไม่ใช่สิ่งที่นายถนัด ใช่ว่านายมีใจอยากช่วยแล้วจะช่วยได้ เป็นคุณชายใหญ่หวินของนายให้ดี ก็ถือว่าช่วยเขาได้มากที่สุดแล้ว เข้าใจไหม ได้ครับ ผมจะทำให้ตระกูลหวิน เป็นผู้สนับสนุนเสี่ยวเซินที่แข็งแกร่งที่สุด แบบนี้ถูกต้อง ไปเถอะ บรรดาลูกหลานอ่อนด้อยในเรื่องความรู้ แต่ต้องร่ำเรียนหนัง เสี่ยวเซิน แล้วนายพาฉันมาที่นี่ทำไม ประหยัดมัธยัสถ์ต้อง รอคุณ รอคน รอใครเหรอ ดื่มเหล้ามากเกินไป เซียวเซิน เห็นแล้วใช่ไหม เจ้าหนู อายุเท่าไหร่แล้ว 12 ครับ ฉันเห็นเธอถือหนังสือ ชอบเรียนหนังสือใช่ไหม ดี นี่ เงินพวกนี้ให้เธอนะ เอาไปซื้อของกิน เห็นหรือยัง นี่คือความหวังของชนชาติหนึ่ง ตกอยู่ในทางตันไม่น่ากลัว ขอแค่ใจเรายังมีความหวัง ก็เป็นไปได้ที่จะโต้กลับ แต่ว่าเซียวเซินช่วยชาติไม่ใช่คำขวัญ พวกเราต้องมีความเด็ดเดี่ยว และความกล้าที่แม้ตายก็ไม่เสียใจ ดังนั้น ไม่ว่าจะเผชิญกับอุปสรรคแบบไหน ก็อย่ายอมแพ้จำได้นะ ฉันพูดกับนายอยู่เสี่ยวเซินนายเหมือนวิญญาณออกจากร่างเลย พี่ดูสิ ซากปรักหักพัง เด็กกลุ่มหนึ่งไม่เห็นมีอะไรผิดปกติ ก็ไม่มีอะไรผิดปกติจริงๆ มีแค่ซากปรักหักพัง และก็เด็กกลุ่มหนึ่งที่แม้จะอยู่ในสถานการณ์ที่น่าเศร้า ก็ยังคงยืนหยัดและเรียนหนังสือ ฉันรู้แล้วว่านายพาฉันมาทำไม เดี๋ยวฉันจะสร้างโรงเรียนประถมที่นี่ วันนี้นายดูแปลกๆ เป็นอะไรไป พี่ว่าคนแบบนี้
สอนเด็กๆเรียนหนังสือ ดูแลเด็กพวกนี้ เป็นคนแบบไหน จิตใจดี มีเมตตา มองการไกล งั้นคนแบบนี้ คงไม่ใช่คนเลวใช่ไหม คนที่นายพูดถึงเป็นใครกันแน่ ก๋วยเตี๋ยวหลีจี้ มาก๋วยเตี๋ยวมาแล้วก๋วยเตี๋ยวอร่อยก๋วยเตี๋ยวหลีจี้ก๋วยเตี๋ยวหลีจี้ที่อร่อยที่สุดในฉางซา บรรดาลูกหลานอ่อนด้อยในเรื่องความรู้ แต่ต้องร่ำเรียนหนังสือ จะต้องประหยัดมัธยัสถ์ต้องไม่ หวนเย่หมิง ดูสิว่าพี่เอาอะไรมาฝากคิดถึงพี่สาวแล้วใช่ไหมอ่ะพี่สาวรู้ว่าหิวกันแล้วมาคนละอันนะมีให้ทุกคนเลยจ้ะ คนที่นายให้ฉันรอก็คือเธอเลย อาหยางบอกว่า ทุกครั้งเธอจะเอาของกินมาด้วย คอยดูแลเด็กพวกนี้ แล้วยังสอนหนังสือด้วย ฉันว่าเธอก็แค่เล่นละครให้คนดู ไม่ต้องแย่งกัน ทุกครั้ง นะ ที่มา เธอจะหลบคน มาเงียบๆไปเงียบ จริงเหรอ ๆจริงใจกับเด็กพวกนี้มาก เป็นเด็กดีกันไหม ไม่เหมือนแสดงละคร แล้วยังไง ผมคิดว่า ในใจของเธอ จะต้องมีเรื่องเสียใจอยู่เหมือนกัน เธอไม่ได้แสดงละครให้คนดู เธอไม่ใช่คนเลว และไม่ใช่ฆาตกรที่ฆ่าพ่อโดยตรง ก็เป็นไปได้ เธอน่าจะ ตกหลุมพรางคนอื่นเหมือนกัน ซิลเซนนายรู้ไหมว่าพูดอะไรอยู่ สิ่งที่นายพูดในตอนนี้แสดงว่าข้อสันนิษฐานก่อนหน้านี้ของนายใช้ไม่ได้ ถ้างั้นถึงใช้เธอเป็นเบาะแสก็หาความจริงที่ต้องการไม่ได้ พี่ สมุดรหัสอยู่กับผม ขอแค่คนปรากฏตัว ผมจะต้องรู้แน่นอน กุญแจไขรหัส อยู่ในมือของเขา กุญแจอะไร รหัส กุญแจของสมุดรหัส พวกนี้เป็นประเภทของรหัส พวกมันดูแล้วซับซ้อนมาก ถอดรหัสยาก แต่ที่จริงพวกมันมีกฎอยู่ ขอแค่เข้าใจกฎนี้ ก็ถอดรหัสได้ไม่ยาก ยังมีรหัสอีกชนิด อย่างเช่น ในมือฉันมีหนังสือเล่มหนึ่ง ตอนนี้ฉันจะบอกตัวเลขชุดหนึ่ง 10 12 08 แกลองดูสิ หน้าที่ 10 บรรทัด 12 อักษรตัวที่ ฉลาดมาก นี่คือกุญแจไขรหัสที่ถอดรหัสชุดนี้ ก่อนอื่นแกต้องรู้ว่าเป็นหนังสือเล่มไหนและฉบับไหน รหัสนี้ง่ายมาก แต่ว่าถอดรหัสไม่ได้ แบบนี้นี่เอง ดังนั้นจำเป็นต้องมีสมุดรหัสกับกุญแจ ถึงจะถอดรหัสของปาเกอร์ได้ 8 ถูกต้อง สมุดรหัสอยู่ในมือของเรา ก็เหมือนระเบิดลูกหนึ่ง พวกเราไม่มีผู้ช่วย เราอาจจะกลายเป็นเนื้อบนเขียง ของคนญี่ปุ่น อาหยางแนะนำให้เราร่วมมือกับคนของหน่วยข่าวกรอง ความหมายแท้จริงคือ ให้ร่วมมือกับหวนเย่หมิง อาหยางเหรออาหยางให้เราร่วมมือกับองค์กรสกปรกอย่างหน่วยข่าวกรองเหรอจะร่วมมือยังไง โทรหาหวนเย่หมิง บอกว่านายจะมอบตัว เพื่อให้เธอเชื่อใจเลย พี่จนหินถามทางก่อน อันตรายมาก พี่ต้องรบกวนเสียงหวงเพื่อนของพี่ ผมอยากได้เบอร์โทร มีอะไรให้ซื้อบ้างเนี่ยได้ครับ เรียกเข้ามา ทางนี้ครับทางนี้
ครับเชิญครับ ดีทั้งนั้นเลยก่อนครับเชิญครับ ฮัลโหล ผมวินหงเซิน คุณนี่ใจกล้าจริง ผมไม่ใช่ศัตรูคุณ แล้วก็ผมไม่ใช่ฆาตกรที่ฆ่าปาเกอร์ แต่ผมรู้เบาะแสฆาตกร ผมร่วมมือกับคุณหาตัวฆาตกรได้ แต่เงื่อนไขคือต้องยกเลิกการจับกุมผม และจับตาดูบ้านผม ๆ ฉันไม่เชื่อคุณ และไม่คิดจะร่วมมือกับคุณด้วย เชื่อใจผมไม่มีผลเสียกับคุณ เพราะคุณทำตามที่ผมต้องการ และผมจะมาหาคุณ ก๋วยเตี๋ยวหลี่จี้มาก๋วยเตี๋ยวค่ะก๋วยเตี๋ยวอร่อยก๋วยเตี๋ยวหลี่จี้ บนถนนเต๋อหยางตัดถนนเฉิงอิน มีสิ่งปลูกสร้างที่เป็นสัญลักษณ์นาฬิกาบนนั้นจะตีบอกเวลาทุกชั่วโมงถ้าแก่ร้านขายก๋วยเตี๋ยวนั่น ทุกวันตอนเที่ยงกับตอนเย็น จะตั้งแผงที่ถนนเต๋อหยางตัดถนนเซียวเซียงโทรศัพท์ของหวินหงเซินโทรมาจากถนนเต๋อหยาง หัวหน้าเรารู้ตัวตนจริงของปาเกอร์แล้ว ชื่อจริงเขาคือหมี่ซิงเว่ยเป็นคนฉางซาคุณว่าบังเอิญไหมพยาบาลหมี่หลานที่โรงพยาบาลทหารเป็นลูกสาวของเขา อะไรนะ ฉันส่งคนไปเฝ้าดูแถวบ้านหมี่หลาน ดีกว่าไม่ทำอะไรเลยเผื่อจะได้อะไรบ้าง บ้านเลขที่ 17 ถนนเต๋อหยาง ไม่มีทางบังเอิญแน่ หลี่เฉวยหมินตายแล้ว รถพยาบาลมาช้าไป2 นาที 2 นาทีที่สำคัญนี้ลากชีวิตหลี่เฉวยหมินไป ทำไมรถพยาบาลถึงมาช้าล่ะ พยาบาลที่มากับรถบอกว่าตอนที่พวกเขาใกล้ถึงได้ยินเสียงคนยิงปืนนึกว่าทางนั้นเกิดเรื่องก็เลยไปทางนั้น สุดท้ายก็เลยล่าช้า ตอนนั้นคุณเห็นชายหนุ่ม2 คนไหมคะ พวกเขาแต่งตัวดี ไม่ค่ะ บนถนนคนเยอะมาก รู้ได้ยังไงว่าฉันถามถึงผู้ชาย2 คนไหนถึงตอบทันทีว่าไม่เห็น ตอนที่รถแล่นผ่าน ฉันมองออกไปนอกรถ มีผู้ชายวัย40 กว่าคนหนึ่งผ่านไปพอดี ไม่มีชายหนุ่ม2 คน มีหลานกับหวินหงเซินรู้จักกัน พวกเขาอยู่ที่บ้านของมีหลาน เร็ว รวมทีมไปที่บ้านมีหลาน ทีม1ทั้งหมดไปเร็ว หัวหน้าเหวินทำไมรีบร้อนขนาดนี้ อยากให้ช่วยไหม ไม่ต้องหรอก ขอบคุณ เฮ้ยเฮ้ยนี่ยี่ทำไมเพิ่งกลับมา คนที่นัดเจอนักข่าวคือใคร วินหงเซินครับ ติดกลับแล้ว ดูเหมือนเขาจะเดาได้ว่ากุญแจอยู่กับเรา เขาแค่หลอกนายออกไป แล้วหาช่องโหว่จากตัวนายเพื่อหากุญแจ บ้านเลขที่ 17 ถนนเต๋อหยาง กุยเชิดเตือนเราหลายครั้งว่าอย่าแต่ต้องวินหงเซิน2-3 วันนี้ เรายังทำงานผิดพลาดติดต่อกัน นายจะฟังกุยเชอร์หรือว่าจะฟังฉัน ฟังคุณครับ จำไว้ข้าหวินหงฉี จับหวินหงเซินหาสมุดให้เจอ ครับ ได้ค่ะ รู้แล้วค่ะหัวหน้าค่ะ วันนี้คนเจ็บห้อง 201 ถึง 205 ออกจากโรงพยาบาลได้หมด ตอนเย็นคนเจ็บกลุ่มใหม่จะถูกส่งมาค่ะ เฮ้ย คนอยู่เวรวันนี้โชคร้ายนะ งั้นฉันไปทำงานนะคะ ไปเถอะ อ๋อ มีหลานเป็นอะไรไป เป็นอะไรไป ฉันสงสัยเมื่อคืนฉันนอนไม่ค่อยหลับ เมื่อเช้าก็เวียนหัว
ตอนนี้ เลยใจสั่นมากค่ะ งั้นรีบไปตรวจเถอะนะ ไม่ต้องค่ะ พักสักหน่อยก็คงหาย ทำงานอะไรอีกรีบกลับบ้านเถอะ แต่วันนี้โรงพยาบาลยุ่งมาก ขาดเธอคนเดียวไม่เป็นไรหรอก ถ้าเป็นแบบนี้จะทำงานยังไง รีบกลับบ้านนะ ได้ค่ะ ขอบคุณหัวหน้าค่ะ เดินระวังนะ ไปแจ้งหน่อย เก็บเตียงผู้ป่วยให้เรียบร้อยล่ะ เดี๋ยวเข้า คุณคะ ถึงแล้วค่ะ จอดตรงนี้ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณมากครับ เท่าแก่ขอชาหนึ่งก้า ได้ครับ ขอบคุณ ค ค่ะ รับ ค่อยๆดื่มครับ ฉันจะบอกนาย ยังไงฉันก็เป็นพี่ ถึงนายจะพูดถูกก็ต้องฟังฉันด้วย เอาไปคิดบ้างได้ไหม มีหลานเอ๊ะ ที่หลบเร็วหาที่หลบเร็วยิงมาจากที่ไหนเนี่ยเร็วยิงมาจากไหนเนี่ยยิงกันอีกแล้วหลบเร็วนั่นรถหน่วยข่าวกรอง ไป พี่ ฉันบอกแล้วไง คนของหน่วยข่าวกรองทหารเชื่อถือไม่ได้ แต่ยังเชื่อใจพวกเขาจะร่วมมือกับพวกเขานาย คุณมีหลาน มาอยู่ที่นี่ได้ไง เวลานี้คนทำงานไม่ใช่เหรอ วันนี้ฉันไปทำงาน แต่ฉันรู้สึกไม่สบายมาก หัวหน้าพยาบาล ให้ฉันกลับมาพักผ่อนแต่พอฉันมาถึงหน้าบ้าน พอลงรถก็รู้สึกว่ามีอะไรที่ผิดปกติ หน้าบ้านมีคนเยอะมาก อีกอย่างเหมือนพวกเขาจะพกปืนมา อ๋อ มีคน2 กลุ่มนะ คนที่ยิงใส่เราไม่ใช่คนของหน่วยข่าว เรื่องนี้นายก็แยกออกเหรอ พี่คงไม่ทันสังเกต ตอนที่เราวิ่งหนีหวนเย่หมิงยิงปืนใส่พวกนั้น ยิงใส่จุดสำคัญ ไม่ได้ล้อเล่นแน่ เอ๊ะ แล้วพวกเขารู้ได้ยังไงว่าเราอยู่นี่ ก๋วยเตี๋ยวหลีจี้ก๋วยเตี๋ยวอร่อยอร่อย คงเพราะผมไม่ทันระวัง ตอนโทรศัพท์เผยพิรุธออกมา
หรืออาจจะ อาจจะอะไร ปาเกอร์พวกบัตรประจำตัว มีชื่อแท้ที่แท้จริง สืบประวัติก็คงไม่ยาก คุณมองฉันทำไม ปาเกอร์คือใครเหรอ เชิญเลยจ้าทางนี้เชิญเลย เขาเกี่ยวอะไรกับฉันด้วย มาดูก่อนได้ครับเชิญครับ ทางนี้ครับ ทางนี้ครับ พวกคุณพูดสิ ครับเชิญเลยครับ ทำไมไม่พูดล่ะ เกิดเรื่องอะไรกันแน่ พูดสิ มีหลานชื่อจริงของปาเกอร์ ชื่อหมี่ซิงเว่ยเขาถูกฆ่าตาย เป็นไปไม่ได้ พ่อฉันอยู่เซี่ยงไฮ้คนเดียวมีความสุขดี เขาไม่เป็นอะไร คุณหลอกฉันใช่ไหม นี่ไม่มีทางเป็นเรื่องจริง พ่อฉันไม่มีทางเป็นอะไรเขาอยู่เซี่ยงไฮ้คนเดียวสบายดี จะเกิดเรื่องได้ยังไง พวกคุณเป็นคนเลวโกหกฉัน